จมอีกแล้วครับไปดูโอ้ยดันไปได้กันเลยในนิดดันไปได้กันเลยดันกระโดดเลยดันออกไปนู่นเลยทำไมมันลำบากอย่างนี้ต้องดันตูดออกครับไม่มีโซ่ลากอยากจมก็ถอยมาครับโอ้ไม่จมดินแข็งครับตรงนั้นล้อพับเลยเอาครับมาดูกันครับจะขึ้นหรือเปล่าอ้าวไปเลยไปไม่ขึ้นครับดีดไหมกลับรถไถตั้งลำงี้ก่อนดีก่อนกลับรถไถตั้งลำให้มันดีก่อนคำฝาท้ายดีก่อนครับจมแรงครับดีดก็เลยต้องดีดครับเอาแล้วครับ1 2 3ไม่ขึ้นครับรอบ2ครับรอบ2ไม่ขึ้นหรอกมันติดเพลาแล้วทำไมมาเดินหน้าก่อนค่อยดีดเอาละคันนี้มาจะลงไหนครับมาตามกันมาครับดิ้นไม่ได้ครับดิ้นจมเลยนะครับมาถึงยุบก็เทเลยครับแรงครับแรงนี่ครับทางนี้ข้างล่างดินเหนียวอยู่ครับแต่ข้างๆนะครับเป็นดินเลนครับนี่แต่น้ำครับนี่ครึ่งล้อครับติดเพลาเลยครับติดเครื่องท้ายเลยครับครับดินยังเหลือครับโอเค
หมุดไม่ได้ลื่นโอ้ขึ้นได้แล้วรถไถยังไม่ได้ทำอะไรเลยรถไถยังไม่ได้ทำอะไรเลยไปแล้วต้องใช้เวลานิดนึงครับร็อกกี้ครับ175ครับไม่ถึง195นะครับโอ้ยังกล้ากลัวครับคันนี้ยังกล้ากลัวครับโอ้ตามเลยมีสุดนิดนึงครับโอ้ยโดโอ้โหน้ำไหลจากๆครับดูครับนั่นนะครับโอ้อะไรกันนี่แม่เจ้าให้ขนดินมาเล่นขี้เลนครับโอ้ติดโทษอ๋อลงก่อนอย่าเพิ่งเอาไปลงก่อนโอ้แม่เจ้าไปได้เนี่ยครับมันจะฟรีกับพวกนี้แหละครับพอเทเสร็จเป็นกองและพวกนี้มันโรยหน้าก่อนครับพอเราออกตัวรถเปล่ามามันก็เลยฟรีครับรถไถทำอะไรไม่ได้ครับมันดันไม่ไปครับมันเละไปหมดเลยครับเนี่ยครับขาวๆเนี่ยครับเป็นดินสมองเลยนะครับครับตัวนี้เมื่อเช้าครับเละเหมือนกันแต่ว่าโดนแดดไปก็เริ่มเกรียมแล้วครับครับมาร์คไฟมาแล้วครับต้องใช้ไมโคร2ตัวครับถึงจะทำงานได้ครับรถไถนี่ทำอะไรไม่ได้เลยครับครับตอนนี้เราก็เอามาร์คไฟนะครับมาช่วยถอยดินนะครับแต่ว่ารอคันเล็กเดินมาครับเดี๋ยวจะให้คันเล็กมาถอยเอาครับมาร์คที60นะครับมาถอยดินนะแล้วก็จะเอามาร์คไฟไปขุดแทนนะครับเพิ่งเสร็จครับเมื่อกี้เพิ่งย้ายมาถึงเมื่อกี้ครับวิ่งรอรถไถทำอะไรไม่ได้ครับต้องเอาไมโครมาถอยเอาครับดินมันเปียกมันเละมากเลยครับเนี่ยครับครับเดี๋ยวเราต้องเทข้างล่างรอครับเพราะว่าข้างบนยังเคลียร์ไม่ได้ครับโอ้โหมากครับเนี่ยครับควันทั้งน้ำโอ้โหนะครับไหลจากเลยครับดังดีแฮะครับคันนี้ไปแล้วครับเพราะทางมันใกล้ครับปากบ่อครับคนละ10 เที่ยวจอด10 เที่ยวจอดครับครับได้ไมโครมาอย่างนี้ก็ไวครับ
นใจทักได้นะครับคันนี้ก็เห็นแกว่าขายเหมือนกันนะครับมาดูได้ครับคันนี้มาคุยราคากันเอาครับก็พอใช้ครับปลั๊กไฟระบบการทำงานก็โอเคครับนะครับน้ำไหลโจกๆเลยครับข้างกระบะครับนั่นนะครับโอ้มาครับมาเรื่อยๆครับฟรีแล้วครับโอ้เสียงน้ำครับจ้าครับแม่จะเว้ยโอ้โหจ้อเนี่ยครับไหลหลากเลยครับน้ำไปมาแล้วครับแป๊บเดียวก็มาครับเพราะระยะทางไม่ไกลครับปากบ่อครับเลนครับเลนโอ้โอ้ยตากลงดูนี่ครับตากลงเละหมดเลยครับโอ้ยมาแล้วโอ้ยขอโทษอะไรไว้เนี่ยโอ้ยก็ดูดินวะโอ้ยสวัสดีครับแค่นี้แหละ